สวัสดีค่ะวันนี้มาดูการ์ตูนกันนะครับแบบเราเล่นละครเองแต่ว่าเราจะแต่งตัวเป็นแปลกประหลาดนะคะตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นกันเลยค่ะอย่าลืมกดซับกดแชร์นะคะก็กดแชร์กันค่ะไปดูกันเลยช่างนี่ค่ะเป็นกระเป๋าของเราไปดูว่าการ์ตูนมันเป็นยังไงแต่ที่ได้แต่ที่ได้แต่ที่ได้เข้ามายุ่งกับประสาทฉันนะเอาอสูรของฉันเธอมาตรงนี้เลยได้โอ้นี่แน่เฮ้ยแม่พังเลยแม่ฉันก็ชอบมากกันเลยแม่บอกรับประสาทได้ไม่ได้เลยเพราะว่าฉันจะสลบมันอยู่เนี่ยโอ้นี่ไงแอ็กกี้หยุดสักทีประสาทนี่แน่อย่าไปเลยอีน่าลุยนะลุยวิกเตอร์เราต้องชนะสิวิกเตอร์เขาจะหมดกระสุนแล้วอันนี้นะเดี๋ยวดูกันต่อไปค่ะแต่ไม่ใช่การ์ตูนแล้วกันนะทีนี้ฉันยังไม่เห็นอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะจะถ่ายแบบนี้ดีไหมหรือจะถ่ายแบบนี้กันเอาแบบนี้แล้วแบบนี้เอาเห็นหน้าหรือแบบไม่เห็นหน้าดีคะแบบเห็นหน้าเนาะชอบแบบเห็นหน้าเลยเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศต่อไปให้ดูบรรยากาศกันเลยเนี่ยบรรยากาศกันเราในวันนี้เด็กต้นเตี้ย2 คนแล้วเชื่อเฮียลงทางนะคะเราก็จะข้างนอกนะคะเชื่อบ้านค่ะนี่คือซอยค่ะไม่ใช่หมู่บ้านค่ะก็จะมีหลายอย่างค่ะบ้านเราก็จะมีพวกเราไปชนมานะแล้วก็เลยนี่มานี่เป็นเพิ่มทำให้สิ่งนี่เป็นแบบไม่แจ้งเป็นเพิ่มไม่แจ้งค่ะคือก็จะเป็นศาลาเจ้าศาลาเรานี่ก็จะเป็นนี่ค่ะเป็นที่ขีดน้ำ